เพราะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนายทักษิณชินวัตรนะครับหลังจากที่ได้รับการพักโทษล่าสุดนั้นเนี่ยมีความเคลื่อนไหวจากแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโพสต์ภาพถ่ายกับลูกชายผ่านอินสตาแกรมนะครับบอกว่าก่อนคุณตากลับบ้านผมกับครอบครัวใหญ่มารอตาที่บ้านครับเตรียมตัวเตรียมหัวใจเตรียมบ้านครับนะทั้งนี้จากการโพสต์ภาพดังกล่าวเนี่ยครับทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่านายทักษิณชินวัตรเนี่ยจะย้ายออกจากบ้านจันทร์สองล่าเพื่อย้ายไปยังคฤหาสน์เนี่ยครับแถวย่านรามอินทรานวมินทร์ที่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์พาลูกหลานไปพำนักอยู่ที่นั่นก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่านะฮะพอพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ก็เมื่อช่วงเช้านี้เนี่ยนะคะช่วงประมาณสักก่อน 10 โมงเนี่ยมีรถเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤตินะเดินทางไปยังบ้านจันทร์สองล่าแล้วก็พบว่ามีทั้งพลขับเจ้าหน้าที่รวม2 คนเนี่ยนั่งอยู่หน้ารถแต่ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เข้าไปในบ้านแต่อย่างใดเพราะหลังจากนั้นมาก็จะเห็นรถประจำตัวของพจมานดามาพงศ์เนี่ยก็มีการขับนะไม่ว่าจะเป็นเข้าไปภายในบ้านรวมไปถึงเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามจะไปปักหลักดูว่าเอ๊ะหลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการคุมประพฤติต่างๆเรื่องของการพักโทษเนี่ยหลายคนก็มองว่าเรื่องของเงื่อนไขทั้งหมด8 ข้อนะไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายแสวงการสว.สมชายแสวงการเนี่ยมีการโพสต์ภาพทั้งเรื่องของหลักเกณฑ์การปฏิบัติตนระหว่างถูกคุมประพฤติซึ่งก็มีการระบุชัดเจนว่ามีทั้งหมดเนี่ย8 ข้อที่ว่านี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่อาศัยตามที่อยู่ที่มีการแจ้งเอาไว้กับเรือนจำห้ามออกนอกเขตท้องที่ที่อาศัยโดยที่ไม่รับอนุญาตห้ามประพฤติตนเสื่อมเสียมีการประกอบอาชีพโดยสุจริตปฏิบัติตามลัทธิศาสนาห้ามพกพาอาวุธห้ามไปเยี่ยมบ้านหรือติดต่อกับนักโทษอื่นที่ไม่ใช่ญาติให้ไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติเรือนจำเจ้าพนักงานปกครองหรือว่าหัวหน้าสถานีตำรวจทุกเดือนนี่คือ8 เงื่อนไข8 ข้อที่สว.สมชายแสวงการเนี่ยมีการโพสต์ว่าณวันนี้คือการพักโทษไม่ใช่การพ้นโทษฉะนั้นต้องมีการปฏิบัติแล้วก็ข้อห้ามนักโทษเด็ดขาดต้องยึดถือไม่ใช่ว่าอยากนึกทำอะไรตามใจชอบก็ทำและยังบอกด้วยว่าวันนี้อัยการที่ทำหน้าที่แทนหมอทำหน้าที่แทนราชทัณฑ์ทำหน้าที่แทนศาลติดแฮชแท็กว่ายุติธรรมศรีถนนชัย Thailand Only ครับไม่ใช่แค่สว.สมชายแสวงการคือต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายภาคส่วนในสังคมไทยณวันนี้อยู่แบบอึดอัดเห็นภาพของทักษิณชินวัตรในการพ้นโทษมาทั้งที่ยังไม่ได้เข้าไปในคุกแม้แต่ชั่วโมงเดียวนาทีเดียวเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดหาวเรอกันละกันหลายคนก็แสดงออกมาด้วยการแสดงต่อสังคมอย่างเช่นสว.สมชายก็เขียนหรือจะเป็นคุณเทพไทยเสนพงศ์หรือจะเป็นใครก็ตามแต่สิ่งที่เขาบอกเขายิ่งทนไม่ได้มากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคือขบวนการต่างๆที่รองรับการได้อภิสิทธิ์ของทักษิณชินวัตรไล่มาตั้งแต่ลูกสาวทักษิณเลยการแสดงออกของอุ๊งอิ๊งแพทองธารผ่านทางสีหน้าผ่านทางการโพสต์อินสตาแกรมโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยเมื่อสักครู่เขาโพสต์รูปลูกชายเขาแล้วก็บอกว่ารอตาคือรอทักษิณรู้ไหมครับว่าเมื่อวานเขาโพสต์อะไรเขาโพสต์ลูกชายกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งเรียกอะไรสปาเกตตี้เหรอสปาเกตตี้แล้วบอกว่าเด็กเส้นเขาใช้คำว่าเด็กเส้นหรือจะเป็นข้าราชการกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงยุติธรรมอีก1 คนที่ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมในการต่อต้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยจนกระทั่งถูกคดีความนะครับยืนปักหลักซดกับระบอบทักษิณมาตลอดเพราะเห็นภาพแบบนี้ดร.เสรีวงศ์มนทาก็โพสต์ Facebook เลยบอกว่าป่วยการที่จะถามหาคำอธิบายว่าทำไมนช.นักโทษชายได้ออกมาพักโทษนอกคุกเพราะยังไงเขาก็มีคำอธิบายต่อให้คำอธิบายจะไม่น่าเชื่อถือแค่ไหนพวกเขาก็จะมุ่งหน้ามุ่งตาที่จะแถไม่สนใจว่าใครจะเชื่อพวกเขาออกระเบียบเหมือนการตั้งคำถามให้ตรงกับคำตอบจึงมั่นหน้ามั่นโหนกกว่าทุกการกระทำมีคำอธิบายราชทัณฑ์ทำตัวเหนือศาลหมอทำตัวเป็นราชทัณฑ์ทนายแผ่นดินทำหน้าที่เป็นหมอหัวหน้ารัฐบาลบอกไม่เกี่ยวรัฐมนตรีว่าการทำตัวเป็นตรายางใบ้ไม่พูดอะไรทั้งนั้นพวกเขาบดขยี้กระบวนการยุติธรรมย่อยยับแล้ว
พวกเขาทำทุกอย่างเป็นขบวนการแบบไม่เห็นหัวประชาชนเพราะเขามั่นใจไม่มีใครทำอะไรเขาได้เขามั่นใจว่าอำนาจเงินอำนาจรัฐคุ้มกบาลเขาได้เครียดท้อจนจะถอดใจแล้วเพราะไม่รู้จะทำอะไรเพื่อให้ประเทศไทยพ้นขบวนการโกงความยุติธรรมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้จริงๆนี่คือโพสต์ที่อาจารย์เสรีได้ระบายออกมานะครับยังมีอีกหลายโพสต์เลยล่ะที่อาจารย์เสรีได้เขียนแล้วก็ระบายความรู้สึกออกมาอย่างเช่นเรื่องของเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงที่มีทีท่าว่าจะสมานฉันท์กันมาระยะหนึ่งเพื่อจะไปต่อสู้กับพวกส้มล้มสถาบันแต่พอมีเรื่องของนักโทษชายเด็ดขาดได้พักโทษกลับบ้านความสมานฉันท์ก็สั่นคลอนความขัดแย้งก่อตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เสรีบอกยังไงก็ตามคนที่เคยปักหลักซดกับระบอบทักษิณเสื้อเหลืองทำใจไม่ได้หรอกเกี่ยวกับเรื่องของการพักโทษของทักษิณและแน่นอนเสื้อแดงที่เคยย่ำยีบีทาเสื้อเหลืองมาโดยตลอดวันนี้จะมาจับมือกันแล้วดีใจที่ทักษิณได้รับการพักโทษถ้าเสื้อเหลืองด่าทักษิณเขาก็ไม่พอใจเช่นกันเหมือนกันอาจารย์เสรีก็ยกให้ฟังนะครับว่าเรื่องใหญ่ๆในประเทศไทยณวันนี้คือกระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาครับแล้วก็เรื่องนี้ปรากฏว่าล่าสุดนั้นคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานไทยพรรคดีเองก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับโดยติดแฮชแท็กอธิบดีอัยการต้องระมัดระวังบอกว่าผมคิดว่าท่านอธิบดีอัยการที่พูดว่ามองว่านายทักษิณมีอาการป่วยขั้นวิกฤตเพราะต้องนั่งรถวีลแชร์มาเพราะเดินไม่ไหวและจากการที่ได้พูดคุยนายทักษิณไม่มีเสียงพูดดูท่าทางมีการป่วยหนักและมีการสวมที่ดามคอมาท่านทราบไหมว่าทางการแพทย์เขาจะไม่มีวินิจฉัยว่าผู้ป่วยรายนี้วิกฤตหรือไม่จากการดูด้วยตาหรือแค่พูดคุยแต่เขาจะดูอาการร่วมกับอัตราการหายใจชีพจรอุณหภูมิร่างกายความดันร่วมกับประวัติการรักษาและผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเพราะท่านไม่มีประสบการณ์ท่านจึงไม่ค่อยได้เจอคนแกล้งป่วยการใส่ปลอกคออ่อนหรือสลิงที่แขนไม่ได้เป็นผู้ป่วยหนักที่ต้องนอนในโรงพยาบาล180 วันส่วนวีลแชร์ก็ไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าวิกฤตคนแก่ทั่วไปก็นั่งได้ท่านเป็นถึงอัยการผู้ใหญ่ระดับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาเป็นผู้รักษาความยุติธรรมท่านจึงควรระมัดระวังคำพูดชี้นำสังคมที่สำคัญนั้นการเจ็บป่วยไม่ใช่ข้อกฎหมายแต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้เพียงแต่จะเปิดโอกาสให้พิสูจน์หรือไม่นอกจากนี้ครับแล้วพอปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณวัชระนะครับเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุดให้สอบวินัยและจริยธรรมนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการกรณีพูดปกป้องนายทักษิณชินวัตรแล้วนะฮะในช่วงบ่ายนี้ใช่ไหมครับการยื่นช่วงบ่ายนี้เนี่ยบ่ายโมงเนี่ยนะกำลังถึงเวลาแล้วก็บอกว่าขอให้พ้นหน้าที่จากการดูแลคดีนี้นะฮะที่สำนักงานอัยการสูงสุดด้วยคือประเด็นเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คุณหมอวรงค์นะที่ออกมาเตือนคุณเทพไทยเสนพงศ์เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความแล้วก็ประเด็นเนี่ยคือแปลกใจความเห็นของนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาที่พูดถึงอาการของนายทักษิณชินวัตรคือเขามองแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่านายปรีชาเนี่ยพูดถึงเรื่องของความผิดมาตรา112พอจะเข้าใจได้เพราะเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงแต่ว่าพอมาวินิจฉัยมาพูดถึงอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรซึ่งตัวเองไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญด้านการแพทย์เลยคุณเทพไทยเสนพงศ์ก็เลยบอกว่าไม่เข้าใจว่าการที่มาแสดงความเห็นแบบนี้มีเป้าประสงค์ต้องการแสดงว่านายทักษิณชินวัตรมีอาการป่วยหนักจึงไม่ได้มีการอายัดตัวหรือจำเป็นต้องให้การประกันตัวชั่วคราวออกไปใช่หรือไม่อย่างไรส่วนประเด็นเรื่องของหลังจากนี้ไปเนี่ยว่าอัยการสูงสุดวันที่10 เมษายนจะมีคำสั่งออกมาอย่างไร3 แนวทางคุณเทพไทยเสนพงศ์ก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็มองว่าอาจจะมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีมาตรา112กับนายทักษิณชินวัตรก็ได้ครับก็หลายคนแซวคุณปรีชาสุดสงวนวันนี้เราก็ไม่ได้แซวแต่เราก็ถามท่านไปแหละว่าถ้าเกิดว่าต่อจากนี้มีผู้ต้องหานั่งวีลแชร์แล้วก็พูดอะไรไม่ได้ยินกับท่านแปลว่าเขาอยู่ในอาการวิกฤตถ้าจะให้ครบต้องใส่ปลอกคอและใส่เฟือกอ่อนแสดงว่าเขาอยู่ในอาการวิกฤตใช่หรือไม่คือวันนี้คนถามคุณปรีชาตลอดอะว่าคุณปรีชาจบแพทย์จากสถาบันไหนจริงๆนะไม่ได้ว่าท่านไม่ดีแต่สิ่งที่ท่านแสดงออกมากับภาพที่เขาเอาภาพของนายทักษิณชินวัตรนั่งข้างสระว่ายน้ำซึ่งลูกสาวเขาเป็นคนถ่ายเองไม่มีใครไปแกล้งเลยนะครับเขาบอกว่าคำว่าวิกฤตในสายตาของอธิบดีอัยการเนี่ยดูแล้วแปลงนะคุณวัชระก็ไปยื่นตรวจสอบแล้วด้วย
อีกคนหนึ่งนะครับก็ออกมาเช่นกัน แล้วก็ออกมาทุกวันด้วยช่วงนี้ นั่นก็คือจตุพรพรหมพันธ์จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยออกมาเลยนะครับบอกว่ารูปภาพของทักษิณที่นั่งอยู่ในรถตู้วันที่ออกจากโรงพยาบาลตอนเช้ากับนั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำเนี่ยไม่ได้เหมือนคนป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล180 วันรูปของทักษิณที่จงใจสื่อสารอาการป่วยเพราะสวมใส่ปลอกคอแขนมีเฟือกอ่อนคนก็ยังสงสัยเลยว่าตกลงเป็นโรคอะไรทีนี้พอไปฟังพรรคเพื่อไทยอันนี้ยิ่งหนักจตุพรบอกโอ้โหนี่มันคนละทิศเลยเมื่อวานภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าโอ้ยเอ็นเปื่อยอายุเยอะก็เป็นได้เขาใช้คำว่าเอ็นมันเปื่อยหมดแล้วขนาดผมยังเป็นเลยผมยังต้องพักตั้ง8-9 เดือนไม่ได้ไปตีกอล์ฟคนก็เลยถามบอกเฮ้ยมันวิกฤตเลยใช่ไหมเอ็นเปื่อยไม่ได้ไปตีกอล์ฟอ่ะคุณจตุพรบอกเนี่ยภูมิธรรมบอกเอ็นหัวไหล่เปื่อยฉีกขาดเป็นไปตามปกติคนแก่60แต่พอสุทินคลังแสงพูดบอกว่าน้องบวยว่าไงแขนหักกระดูกหักตกลงมันจะเปื่อยหรือมันจะหักจตุพรก็บอกไปทำความเข้าใจกันมาก่อนเล่าให้สอดคล้องกันเพราะถ้าไม่สอดคล้องกันมันยิ่งเติมพิรุธและคนยิ่งไม่เชื่อรูปที่สระว่ายน้ำเช่นกันแล้วใช้ชื่อจันทร์สองล่าอันนี้คุณจตุพรแกเอาเรื่องข้างในมาพูดนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีบ้านกี่บ้านเขาลึกกี่ตอนบอกจริงๆไอ้สระว่ายน้ำนี่ตอนหน้าถ้าจันทร์สองล่าเนี่ยจะลึกเข้าไปอีก100 เมตรรั้วจะเป็นสีน้ำตาลแต่ภาพนี้แหละครับที่สื่อทั้งโซเชียลทั้งสื่อทุกสื่อจตุพรบอกเขาเอาไปจับผิดสารพัดเลยทั้งล้อเลียนทั้งจับผิดทั้งเปรียบเทียบรองเท้ายี่ห้ออะไรรองเท้าอะไรโบเตก้าเสื้อเด็กซ์กางเกงไม่รู้อาจจะเป็นจตุจักรก็ได้เราก็ไม่รู้จตุพรบอกว่าแล้วเขาก็โฟกัสหน้าตาที่ดูสดชื่นไม่เหมือนคนป่วยหันหน้าเอียงคอมองสูงมันขัดกับหลักแพทย์ที่กับคนที่ใส่เฟือกอ่อนดามเอาไว้นี่นะเพราะฉะนั้นภาพนี้ไม่สร้างความเชื่อมั่นให้สังคมรู้สึกดีกับทักษิณตรงกันข้ามสังคมไม่เชื่อว่าป่วยจริงเมื่อเห็นภาพเต็มตัวชัดเจนแล้วจะถูกนำไปเย้ยประชดประชันให้เสียหายอีกเป็นนานภาพต่อมาเรื่องวีลแชร์ไปรายงานตัวที่สำนักอัยการสูงสุดแล้วก็เมื่อกี้พี่ปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการบอกพูดคุยทักษิณไม่มีเสียงพูดดูสภาพแล้วป่วยจริงขั้นวิกฤตแต่การสันนิษฐานจากเสียงพูดจึงไม่น่าแสดงว่าเป็นอาการป่วยขั้นวิกฤตเลยเพราะฉะนั้นจตุพรบอกว่าเรื่องพวกนี้มันก็ยังแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ดีลยังคงเดินอยู่ดีลอีกแล้วนะไม่เข้าใจเหมือนกันคำว่าดีลคืออะไรแต่ถ้าเกิดมีการเบี้ยวดีลก็จะเกิดสถานการณ์ใหม่อีกแบบหนึ่งถ้าไม่เบี้ยวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นอีกครั้งจับตาตั้งแต่กลางมีนาไปถึงเมษาเงื่อนไขต่างๆจะทยอยบรรจบตั้งแต่ผลศึกษา30 วันกับการแจกเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครม.ตัดสินใจอย่างไรถ้ากู้ไม่ผ่านนายกต้องแสดงความรับผิดชอบคดีของยิ่งลักษณ์อีกวันที่4 มีนาคมที่ศาลนัดตัดสินอาจเลื่อนไปเป็น4 เมษาส่วนที่อัยการนัด10 เมษาของทักษิณนั้นตัวแปรเหล่านี้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ความยุ่งเหยิงทางการเมืองได้ทั้งสิ้นและจตุพรยังโยง10 เมษาไปถึงวันชุมนุมของคนเสื้อแดงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วถูกทหารปราบหนักจนเสียชีวิตนะครับแต่เรื่องความเป็นจริงคือชายชุดดำเอาปืนและระเบิดไปยิงจนทหารตายนะฮะอันนี้ต้องบอกกันก่อนเอาความจริงนะครับอันเนี้ยจตุพรบอกว่าโยงกลับไปทำให้เชื่อว่าทักษิณที่เมื่อพักโทษพักอยู่บ้านจันทร์สองล่าซึ่งไม่คิดว่าที่นี่จะเป็นฐานบัญชาการทางการเมืองของทักษิณถ้าคิดว่าเป็นฐานบัญชาการแล้วจะกระทบรัฐบาลทำให้เวลาของทำเนียบรัฐบาลสั้นลงสถานการณ์จะเกิดความตึงเครียดประกอบกับการชุมนุมหน้าทำเนียบจะใหญ่ขึ้นโดยปริยายลองจับดูตั้งแต่ทักษิณลองจับตาดูตั้งแต่ทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจเมื่อเห็นภาพแล้วหลายคนพยายามช่วยชี้แจงแล้วก็ช่วยได้มากเลยราวกับถึงข่าววินาศปัญญาก็วิปริตทำอะไรก็ผิดพลาดกันไปหมดแม้3 คนช่วยพูดยังไม่เหมือนกันเลย